สุดท้ายแล้วกกต.จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏในสำนวนก็ชี้แจงออกมาว่ามันแสดงว่ามันมีข้อเท็จจริง2ด้านแล้วเราจะได้มาตรวจสอบกันว่าบั๊กมันอยู่ที่ตรงไหนสมมุตินะครับว่าเขาบอกว่าเขาชี้แจงแบบนี้แล้วให้ข้อมูลแบบนี้แล้วกกต.ก็ไปมองว่าไอ้เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมันไม่มีการชี้แจงเลยเนี่ยก็คงต้องใช้อำนาจศาลละก็ต้องฟ้องไว้ก่อนหลักของกกต.คือมีหลักฐานพึงเชื่อได้ว่ามีการกระทำทุจริตการเลือกเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้ส่งศาลเลยไม่ได้มีหน้าที่ชี้ขาดคือไม่ได้สนใจว่า2ชุดนี้เนี่ยมีเนื้อหาสาระในการที่ประชุมสอบสวนหรือหาข้อเท็จจริงแตกต่างกันยังไงเพียงแค่ถามว่า26ประชุมกี่ครั้งชุด36ประชุมกี่ครั้งในเวลา4เดือนเท่ากันนะเราได้คำตอบแค่ชุด26ชุดเดียวครับจะถามต่อนะคุณพึ่งกกต.บอกนี่ไงก็สำนวนส่งมาแบบนี้เราก็วินิจฉัยตามสำนวนคณะ26ใช่ไหมแล้ว36เขาแสดงความคิดเห็นจากตรงนี้เราดูแล้วอ้าวก็หลักฐานมันไปเข้านี้ก็ส่งเท่านี้พอไอ้หลักฐานที่คุณมีเหรอมันไม่ได้อยู่ในสำนวนอ่ะแล้วผมจะต้องเอาเข้ามาอยู่ประกอบสำนวนในการพิจารณาหรอชี้แจงค่ะชี้แจงถ้าจะไม่ส่งชี้แจงเปิดเผยผลการพิจารณาอย่างนี้เลยจะมาอ้างลอยๆบอกว่ามันไม่ดีสำนวนไม่ได้ก็ชี้แจงว่าเพราะอะไรใช่ค่ะคือเราตั้งต้นอยู่บนข้อมูลที่เราได้รับจากพยานที่เคยไปให้ปากคำให้คำชี้แจงเนี่ยต่อ DSI และกกต.มาแล้วครับบางเหตุการณ์หลักฐานบางชิ้นเนี่ยเราบอกกับประชาชนเลยว่าสิ่งนี้ประชาชนไปยื่นให้กับกกต.แล้วไปคุยกับ DSI แล้วทั้งหมดนี้อยู่ในสำนวนถ้าสุดท้ายแล้วกกต.จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏในสำนวนก็ชี้แจงออกมาว่ามันขัดแสดงว่ามันมีข้อเท็จจริง2ด้านแล้วเราจะได้มาตรวจสอบกันว่าบั๊กมันอยู่ที่ตรงไหนแต่บั๊กเราคิดเป็นเทคเลยนะมีบั๊กตรงไหนแต่ทุกเวทีที่เราจัดมาแล้วมีการเปิดเผยเส้นเงินกกต.ก็จะมีแถลงการออกมาเกือบทุกครั้งว่ารายการเส้นเงินที่คุณพฤทธิ์นำเสนอบนเวทีเนี่ยอยู่ในสำนวนการพิจารณาของกกต.เรียบร้อยแล้วอยู่ในระหว่างการพิจารณาหรือแม้แต่ยอด 860,000 บาทเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากกต.ก็ตอบว่ามีการรับเงินจริงๆแต่ว่าจะเป็นเรื่องสวจัดการแล้วอะไรยังไงเป็นเนื้อในรายละเอียดแต่สิ่งที่เราจะบอกก็คือก่อนที่เราจะนำเสนอพยานหลักฐานออกสู่สาธารณะเนี่ยเราตรวจสอบกับพยานพอสมควรว่ามันอยู่ในชั้นการพิจารณาของกกต.แล้วดีไซน์แล้วหรือไม่ก่อนที่จะไปที่อาจารย์สมชายแป๊บนึงสักครู่นะครับผมจะได้เพิ่มเติมตรงนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปตรงนี้คืออะไรก็คือท่าทีของกกต.ผ่านคำสัมภาษณ์เมื่อวันที่14 สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจารย์สมชายคุณพึ่งคุณสิทธิโชติอินทรวิเศษซึ่งเป็นหนึ่งในกกต.บอกว่านะจะยึดพยานหลักฐานเฉพาะที่ปรากฏในสำนวนการไต่สวนของคณะที่26เป็นหลักและนำความเห็นของคณะอนุกรรมการชุดที่36มาเปรียบเทียบประกอบการใช้ดุลยพินิจประเด็นที่น่าจับตาอย่างยิ่งก็คือว่ากกต.ระบุว่าจะใช้วิธีพิจารณาแยกตามฐานความผิดทีละข้อหาจากทั้งหมด7ข้อหาและลงมติวินิจฉัยเป็นรายบุคคลนะฮะซึ่งแตกต่างจากข้อสังเกตเดิมที่คาดว่าจะมองทั้งหมดเนี่ยเป็นขบวนการใหญ่ทั้งระบบทำให้มีการวิเคราะห์ว่าหากผู้ถูกกล่าวหาคนใดไม่มีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือเส้นเงินโอนตรงถึงตัวอย่างชัดเจนและมีเพียงพยานบุคคลกล่าวอ้างนั่นหมายความว่าอะไรครับกล่าวอ้างอย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยโอกาสสูงมากเลยนะที่กกต.จะมีมติยกคำร้องนี่นะคือที่มาที่ไปที่ผมกำลังจะบอกว่าอาจารย์เราทำแค่เฉพาะสำนวนที่เขาทำมานะอะไรนอกเหนือจากนี้เราไม่รับอาจารย์คิดเห็นยังไงครับก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ปรากฏในสำนวนนั้นเนี่ยกกต.วินิจฉัยตรงไปตรงมาหรือไม่นะครับแล้วเราก็เชื่อนะครับว่าสิ่งที่ทางพยานมาเปิดเผยเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาได้ชี้แจงในที่ประชุมของอนุกรรมการนะครับที่จะทำการไต่สวนที่ร่วมกันระหว่างกกต.กับ DSI ครับตอนนี้สมมุตินะครับว่าเขาบอกว่าเขาชี้แจงแบบนี้แล้วให้ข้อมูลแบบนี้แล้วกกต.ก็ไปมองว่าไอ้เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมันไม่มีการชี้แจงเลยเนี่ยผมก็คิดว่าก็คงต้องใช้อำนาจศาลละก็ต้องฟ้องไว้ก่อนฟ้องเสร็จก็ให้ศาลเนี่ยเรียกรายงานการประชุมเรียกรายงานของชุดที่26เรียกรายงานของชุด36มาดูในรายละเอียดนะครับมาถอดเป็นบรรทัดเลยก็ได้มีไหมอยู่หน้านี้วันนี้เวลานี้ที่เขาเข้าไปให้ปากคำต่างๆยังไงบ้างแล้วก็ถามว่ามันมีจริงแล้วกกต.บอกว่าไม่มีกกต.ก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะนั้นตรงนี้แหละครับก็คือว่าเริ่มต้นจากการที่ว่าเราเชื่อว่าพยานที่มาให้ข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยท่านพูดความจริงแล้วท่านให้ปากคำไปแล้วแต่ถ้ากกต.เขี่ยออกนะครับมีบันทึก
อยู่ในการที่จะจัดประชุมอยู่ในรายงานการประชุม แต่กกตบอกว่าไม่เห็นไม่มีก็ต้องมาพิสูจน์กันว่ามีหรือไม่มีจริงครับ ที่บอกว่าถ้าไม่ส่งนะฮะก็ให้ชี้แจงว่าเพราะอะไรถึงไม่ส่งครับผมไม่ทราบทางกฎหมายกกตมีหน้าที่ในการชี้แจงด้วยใช่ไหมครับว่าไม่ส่งเพราะอะไรคืออั นนี้ถามอดีตกกตเลย คือจริงๆเขาออกเป็นคำวินิจฉัยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็เป็นคนพูดเองไม่เหรอบอกว่าทุกอย่างทุกเรื่องที่มีการวินิจฉัยจะมีคำตอบต่อสังคม ให้สังคมเนี่ยไม่เครือบแคลงสงสัยนะครับแต่เคสของคุณสิทธิโชคเนี่ยผมว่าดีขึ้นนะคือสมัยก่อนเนี่ยเราได้ยินอีกประโยคหนึ่งว่าเราได้ยินว่าชุด26เป็นชุดขั้นต้นชุด36เป็นชุดกันกรองนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่ามันต้องตัดจบที่ชุด36ใช่ไหมตอนนี้กลายเป็นว่าท่านบอกว่าท่านจะฟัง26เป็นหลักเพราะว่าก็ยังดีขึ้นนะเท่ากับว่าเหมือนกับว่าท่านอาจจะดูถึงการทำงานของ2ชุดที่แตกต่างกัน okay. ซึ่งเราก็ไม่รู้นะฮะกรรมาธิการชุดคุณพึ่งเนี่ยพยายามจะหาคำตอบหลายอย่างเช่น2ชุดเนี้ยขยันแตกต่างกันไหมแค่นี้เองนะขยันแตกต่างกันคือไม่ได้สนใจว่า2ชุดนี้เนี่ยมีเนื้อหาสาระในการที่จะประชุมสอบสวนนะฮะหรือหาข้อเท็จจริงแตกต่างกันยังไงเพียงแค่ถามว่าชุด26ประชุมกี่ครั้งชุด36ประชุมกี่ครั้งในเวลา4 เดือนเท่ากันนะครับเราได้คำตอบแค่ชุด26ชุดเดียวครับว่าชุด26เขาบอกว่าเขาประชุมกันแทบทุกวันใน4 เดือนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแทบทุกวันใน4 เดือนเนี่ย4 เดือนมี120 วันหักเสาร์อาทิตย์ไปเพราะว่า80-90 วันอย่างน้อยที่สุดนะฮะแต่ชุด36เนี่ยถามว่าประชุมกี่วันไม่ตอบไม่ตอบแต่เราได้คำตอบว่าชุด36เนี่ยมีเบี้ยประชุมครั้งละ 2,500 นะครับแล้วก็1 เดือนเนี่ยเบิกได้ไม่เกิน2 ครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นอนุมานว่า8 ครั้งนะครับจริงไม่จริงไม่รู้นะครับท่านอาจจะประชุมด้วยความเสียสละอีก100 ครั้งที่ไม่รับเบี้ยประชุมก็เป็นไปได้แต่ท่านบอกสังคมสิครับว่าท่านทำงานอย่างไรอย่างในที่สุดเนี่ยมันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าความละเอียดรอบคอบในการพิจารณาของแต่ละชุดเป็นอย่างไรครับคุณพึ่งครับคิดยังไงกับสิ่งที่คุณสิทธิโชติพูดที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้จริงๆก็พอคุยกับอาจารย์สมชัยก็ดูเห็นโอกาสนะคะว่าถ้ายืนยันว่าจะนำหลักฐานจากอนุชุดที่26มาพิจารณาอย่างละเอียดเราก็คาดหวังสิคะเพราะเราก็คาดหวังว่าหลักฐานต่างๆที่ปรากฏในสาธารณะเนี่ยอยู่ในสำนวนแทนว่าท่านต้องอ่านข้อมูล 80,000-90,000 หน้าเนี่ยไม่อ่านแค่สรุปใช่ไหมจะดูแบบละเอียดใช่ไหมว่าแต่ละคนแต่ละท่านมีความผิดประการใดบ้างหรือว่ามีความสุ่มเสี่ยงเอางี้หลักของกกตคือมีหลักฐานพึงเชื่อได้ว่ามีการกระทำทุจริตการเลือกเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้ส่งสารเลยไม่ได้มีหน้าที่ชี้ขาดนะคะกกตไม่ได้มีหน้าที่ชี้ขาดว่าคนนี้ผิดจริงๆจนสิ้นสงสัยเลยว่าผิดจริงๆเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่นั้นมีหน้าที่แค่ว่าโอเคหลักฐานเนี่ยมันพอจะเชื่อได้ว่ามันมีการทำทุจริตแน่นอนส่งไปที่ศาลให้ศาลเป็นคนพิจารณาขั้นสุดท้ายว่าจะลงว่าผิดหรือไม่ผิดเพราะฉะนั้นหลักฐานทั้งหมดที่หามากัน 80,000-90,000 หน้าเนี่ยมันจะไม่พอต่อการตัดสินใจของกกตเชียวหรือและถ้าท่านยืนยันว่าท่านพิจารณาจากชุด26ไม่ใช่ให้ใครมาอ่านสรุปให้ฟังไม่ใช่อ่านบทสรุปผู้บริหารดิฉันก็เชื่อว่าจะได้เห็นหลักฐานเหล่านั้นอย่างแน่นอนซึ่งถ้ามันลงว่าผิดบางคนเท่านั้นส่วนน้ำเงินแค่ไม่ผิดเนี่ยตอบสังคมให้ได้ก่อนที่ผมจะไปประเด็นเรื่องของคลิปเสียงนะครับอาจารย์สมชัยพอดีผมมีโอกาสได้สนทนาอาจารย์สมชัยก่อนเข้ามานั่งตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเชื่อได้ว่ากกตก็ต้องส่งให้กับศาลแล้วถูกต้องไหมครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์สมชัยมีความคิดเห็นในประเด็นนี้ยังไงว่าไอ้คำว่าเชื่อได้ว่าเนี่ยนั่นหมายความว่าอะไรมาเชื่อได้ว่าแล้วส่งไปแต่อาจารย์ก็บอกกับผมในห้องแต่งตัวบอกเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ประดุจไปรษณีย์นะไม่ใช่ว่าส่งอะไรมาเชื่อได้ว่าแล้วส่งไปเลยมันต้องมีเบื้องต้นก่อนใช่ไหมอาจารย์คือต้องมองถึงขอบเขตอำนาจของกกตนะครับบทบาทหน้าที่เนี่ยก็คือการจัดการเลือกตั้งทุกประเภทนะฮะไม่ว่าจะเป็นสสสวท้องถิ่นการทำประชามติเนี่ยให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนี่คือหน้าที่นะครับตอนนี้ขอบเขตอำนาจเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ครับว่าถ้ายังไม่ประกาศผลอย่างเช่นสสเนี่ยมีขอบเวลาในการประกาศผล60 วันถ้ายังไม่ประกาศผลเนี่ยอำนาจอยู่ในมือกกตนะฮะคุณจะให้ใบเหลืองใบแดงเลือกตั้งใหม่ไงก็แล้วแต่ทำได้หมดอยู่ที่กกตแต่ถ้าเลย60 วันไปแล้วคือมีการประกาศผลไปแล้วนะฮะถ้าคุณจะให้ใบเหลืองใบแดงอีกทีนึงจะต้องไปที่ศาล
เพราะฉะนั้นเคสของสวก็เหมือนกันมัน2 ปีกว่าแล้วมันเลยไปตั้งไหนต่อไหนแล้วใช่ไหมเขาประกาศจนกระทั่งไปทำงานในสภาเรียบร้อยไปแล้ว ดังนั้นขอบเขตอำนาจก็คือว่าถ้าเชื่อว่าผิดนะครับก็ต้องส่งศาลก็คือหมายความว่าไม่ใช่ว่าจะจบที่กกตอย่างเดียว แต่ตอนนี้เนี่ยประเด็นหลายคนก็พยายามจะบอกเฮ้ยกกตเองไม่ต้องทำอะไรหรอกนะก็ส่งมาเองก็ส่งต่อไป เพราะมันเชื่อได้ว่าแล้วไง ก็ส่งมาก็ส่งต่อไปลูกน้องว่าไงก็ส่งต่อไปนะผมก็คิดว่าพูดตามตรงนะผมก็มองว่ากกตคือให้หน้ากกตเขาหน่อยนะ นะให้หน้ากกตเขาหน่อยคือหมายความว่าไม่ใช่ตราหน้าว่าเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์ที่ประเภทใครส่งมาก็ส่งต่อรับเงินเดือนแพงๆแล้วเป็นแสนอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือทำงานนิดนึงนะอย่างน้อยที่สุดช่วยดูช่วยกรองนิดนึงแล้วก็การกรองดังกล่าวเนี่ยจะใช้คำว่าเป็นการลดภาระศาลก็ว่าได้ก็คือไม่ใช่ว่าส่งทุกเรื่องเป็นขยะไปที่ศาลหมดใช่ไหมอะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่จริงๆไม่เข้าจริงๆท่านก็ช่วยกรองแต่ว่าไอ้การทำหน้าที่กรองดังกล่าวเนี่ยต้องกรองด้วยสุจริตนะไม่ใช่ประเภทกรองประเภทเฮ้ยพวกเดียวกันเว้ยนะฉันเอาออกฉันกลบเรื่องของคุณนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือกรองอย่างตรงไปตรงมาผิดว่าผิดถูกว่าถูกนะแล้วก็สุจริตก็จะคุ้มครองตัวเองครับ